สวัสดีครับรถเก่า5 ปีครับเน้นไปทางรถกระบะและรถ PPV นะครับเป็นกระบะเชิงสันทนาการครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับราคาก็สำหรับกระบะก็ประมาณล้านบวกลบครับก็คือพวกขับสี่พวก4 ประตูตัวสูงหรือถ้าเป็น PPV ก็เป็นขับสี่หรืออาจจะเป็นขับสองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมาคุยกันว่ารถพวกนี้5 ปีเนี่ยเก่าอ่ะมันคุ้มไหมนะครับที่ท่านจะไปช้อนซื้อมาใช้นะครับก็มาเริ่มกันก่อนเลยนะครับบางเอาง่ายๆแล้วกันเนาะบางสมมุติว่ามันราคา1 ล้านแล้วกันเนาะมันจะได้คิดเลขง่ายๆนะครับโดยทั่วไปนี่นะครับราคามันจะตกมาประมาณแค่ไหน คือถ้าราคามันตกลงมาเยอะๆในขณะที่มันยังใหม่อยู่เนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายที่ท่านจะต้องซื้อมาซ่อมมาปรับปรุงสภาพเนี่ยน้อยนะครับดังนั้นนี่มันก็ถ้าราคามันตกเยอะมันก็น่าจะคุ้มนะครับน่าจะคุ้มกว่ารถที่ราคาตกน้อยคือถ้าราคามันตกน้อยเนี่ยท่านไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงดีกว่านะครับแต่ก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า5 ปีเนี่ยคุ้มไหมครับปีแรกนะครับปีแรกนี่มันก็มักจะราคาตกประมาณ15 ถึง 20%ครับนะก็จาก1 ล้านก็เหลืออยู่ประมาณ800,000กว่า850,000อะไรแบบนี้นะครับประมาณ800,000กว่าพอปีที่2นี่จะตกประมาณ10 ถึง 15%ปีที่3 10 ถึง 15%ปีที่4ปีที่5ตก5 ถึง 10%นะครับสรุปว่าพอผ่านไป5 ปีผ่อนหมดเนี่ยราคาตกไปประมาณ40 ถึง 50%ครับซื้อมา1 ล้านก็จะขายต่อได้อยู่ประมาณ5 ถึง 6 แสนบาทก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่สภาพนะครับโดยทั่วไปก็ราคาประมาณนี้ครับคราวนี้นี่มันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าถ้าราคาขายเนี่ยมัน5 ถึง 6 แสนนี่ก็แสดงว่ามันหายไป5 แสน ถึง 4 แสน4 แสน ถึง 5 แสนบาทนะครับแล้วถ้าท่านไปซื้อมาเนี่ยราคามันถูกกว่าป้ายแดงเนี่ย4-5 แสนบาทนี่มันมันจะต้องเอามาซ่อมอะไรนะครับปัญหาก็จะมาคุยกันเรื่องปัญหาของรถพวกนี้นะครับที่มันอายุ5 ปีครับมันก็จะมีปัญหาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับโดยทั่วไปไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเว้นแต่ว่าท่านไปเจอรถที่มันไปแต่งมาหรือมันไปทำอะไรมาพิสดารนะครับนะอันนี้น่ากลัวกับรถอุบัติเหตุอีกครับน่ากลัวกับรถจมน้ำอีกครับคือรถแต่งครับนะครับแต่โดยทั่วไปมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ก็แต่อีกนั่นแหละนะครับแต่อายุขนาดนี้เนี่ย5 ปีนี่มันก็อยู่ประมาณ100,000 โลหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าท่านจะต้องเช็คระยะ100,000 โลระยะ100,000 โลนี่ส่วนมากก็จะมีเปลี่ยนสายพานไทมิ่งเปลี่ยนท่อน้ำท่อยางอะไรก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับว่าเขากำหนดแค่ไหนแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ย100,000 โลนี่ก็จะต้องมีการเช็คใหญ่มีการทำใหญ่นะครับนะเรียกว่าอะไรบูรณะนะครับปรับปรุงครั้งใหญ่นะครับปรับปรุงสภาพครั้งใหญ่ก็ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับก็จะโดนไปประมาณ30,000 ถึง 50,000 บาทนะครับแล้วแต่รุ่นนะแต่ยังไม่ต้องทำก็ได้นะครับบางรุ่นมันก็ยังไม่ถึงเวลาหรือว่าบางอย่างมันก็ไม่เสียเราก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับรอมันเสียก่อนค่อยทำก็ไม่สายไปหรอกครับนะถ้ามันมีปัญหาแล้วถ้าท่านไปเจอรถที่มันมีปัญหาคือมันไปแต่งไปอะไรมาแล้วไปยำมาจนเละปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดเครื่องพังเกียร์พังนะครับอย่างอื่นมันก็ไม่ค่อยพังอะไรได้หรอกเครื่องพังเกียร์พังท่านไม่ต้องคิดมากเครื่องอยู่ประมาณ70,000นะครับ70,000 ถึง100,000แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับเกียร์อยู่ประมาณ30,000 ถึง 50,000ครับท่านเปลี่ยนทิ้งไปเลยครับนะถ้ามันพังยับนะเปลี่ยนทิ้งไปเลยจบกว่าแต่โอกาสที่มันจะพังขนาดนั้นก็น้อยนะครับ
นะแต่บางก็เคยเจอมาแล้วนะครับแบบพังเนี่ย ก็โดยสรุปนะครับ โดยทั่วไปนะที่ระยะ100,000เนี่ย100,000 โลเนี่ย5 ปีนี่ท่านก็เตรียมไว้เช็คระยะ100,000 โลเนี่ยประมาณ 30,000 ถึง 50,000เหลือครับเหลือแน่นอนนะครับแต่ถ้าท่านซวยพูดง่ายๆท่านซวยนะครับก็เตรียมไว้ประมาณ100,000นะครับประมาณ100,000อยู่นะครับเพราะว่าเครื่องมันคงไม่พังไปพร้อมเกียร์มันคงไม่พังไปพร้อมเครื่องนะครับมันก็พังอันใดอันหนึ่งนั่นแหละก็ได้แหละ100,000ก็ยังอยู่นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเครื่องพร้อมเกียร์เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ100,000ก็อยู่แล้วงานยกขึ้นยกลงนี่มันไม่มีค่าแรงอะไรเท่าไหร่นะครับก็สรุปว่าอย่างมากสุดท่านก็เตรียมไว้100,000ละครับนะครับ100,000นี่พอหักลบกับ5 ถึง 6 แสนที่ท่านประหยัดไปได้เนี่ยที่ท่านประหยัดจากรถใหม่ป้ายแดงไปได้เนี่ยยังไงมันก็คุ้มครับนะครับยังไงมันก็คุ้มเพราะว่ารถใหม่นี่มันล้านหนึ่งไงแต่นี่สมมติท่านซื้อมา600,000เลยนะท่านซ่อมแบบโอ้โหรถมันพังเละเลยท่านซ่อมไปอีก100,000มันก็เป็นแค่700,000ท่านก็ยังถูกกับรถใหม่ทั้ง300,000น่ะแล้วสภาพอะไรมันก็ยังดูเหมือนใหม่อยู่นะครับรถ5 ปีต่อมาค่าซ่อมก็อย่างที่เรียนไปนั่นแหละนะครับอู่ครับอู่นี่จะเลือกแบบไหนดี อู่เนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องพูดยากครับคือท่านหาอู่ที่มีจรรยาบรรณมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์ก่อนนะครับรถพวกนี้มันไม่ได้ซ่อมยากนะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะฟันท่านได้ง่ายครับแล้วมีเรื่องแบบไม่ซื่อเยอะนะครับมันก็ต้องหาอู่ที่ซื่อสัตย์สิ่งสำคัญเลยสำหรับอู่นะครับบางเรียนแนะนำเลยว่าท่านหาอู่ที่ซื่อสัตย์อู่ที่มีจรรยาบรรณดีกว่าอู่ที่เก่งดีกว่าอู่ที่ดังนะครับต่อมามันก็พูดอีกหน่อยแล้วกันมันก็ดูไม่ยากหรอกครับอะไรที่มันมิจฉาชีพท่านก็น่าจะดูกันออกนะครับต่อมาเป็นปัญหาว่าแต่งดีไหมนะครับแต่งดีไหมอย่าไปแต่งอะไรมันเลยครับนะครับถ้าจะแต่งเนี่ยก็เดี๋ยววันหลังคุยกันแต่วันนี้เอาสั้นๆก่อนว่าถ้าจะแต่งเอาที่ท่านทำเองได้1ทำเองได้2ทำกลับคืนได้นะครับนะแล้วท่านจะต้องทำกลับคืนเองได้ด้วยนะครับนะไม่ใช่ไปทำแล้วมันทำกลับคืนไม่ได้นะครับหรือท่านทำเองไม่ได้นะครับมันก็ต้องมี2ประการนี้แหละครับสำคัญนะครับจะแต่งอะไรก็อย่างน้อยๆก็ต้องมี2ประการนี้แต่งเองได้ทำเองได้เช่นเปลี่ยนท่อเปลี่ยนอินเตอร์เปลี่ยนเทอร์โบเปลี่ยนอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละท่านนะครับ2ก็คือว่าทำกลับคืนเดิมได้สมมติว่าใส่ไปแล้วใส่ท่อไปแล้วมันวิ่งไม่ดีก็เดี๋ยวรื้อใส่เองเปลี่ยนเอาของเดิมกลับนะครับทำกลับเดิมได้ด้วยตัวเองนะครับคุ้มไหมก็ท่านก็ลองดูนะครับแต่บางว่ามันคุ้มนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนั่นแหละสมมติป้ายแดง1,000,000ถ้าท่านซื้อรถ5 ปีมันเหลือ600,000ซื้อมาสวยโคตรเลยแม่งเครื่องพังเกียร์พังท่านซ่อมไปอีก100,000เป็น700,000นะครับ700,000ยังไงมันก็ยังถูกกว่า300,000ครับแล้วรถสภาพมันไม่แตกต่างกันนะไม่แตกต่างกันมากหรอกก็เป็นอะไรที่คุ้มนะครับก็เป็นอะไรที่คุ้มนะก็เป็นสิ่งที่แนะนำครับแนะนำเลยสำหรับท่านที่ต้องการจะมีรถกระบะแบบเชิงสันทนาการนะเนาะรถ PPV เอาไว้ขับเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะแบบนี้คุ้มครับ300,000เนี่ย300,000 400,000 500,000ที่ท่านประหยัดไปได้เนี่ยโอ้โหเอาไปทำอะไรได้อีกหลายอย่างครับสมมุติว่าท่านมีงบ1,000,000นะท่านไปจับมา2 คันเลยก็ได้ครับนะมันไม่พังพร้อมกัน2 คันหรอกครับท่านไม่ซวยขนาดนั้นนะท่านไปจับมา2 คันเลยก็ได้นะคันละ500,000 2 คันสบายคุ้มไหมคุ้มนะครับมองมุมไหนก็คุ้มครับดังนั้นเดี๋ยวก็จะหาว่าบางท
ทำเต็นท์นะชอบมีคนหาว่าบางทำเต็นท์บางไม่ได้ทำเต็นท์ไม่มีเต็นท์อยากมีแต่ไม่มีโว้ยนะครับก็อ่ะท่านก็ลองพิจารณาดูเองละกันครับว่ามันคุ้มมันไม่คุ้มอ่ะแต่ก็ชี้ให้เห็นกันขนาดนี้แล้วนะครับคุ้มไม่คุ้มมันก็เห็นกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ